ตรงนี้เราไปคุยได้แต่อย่างว่าเราคุยกันแล้วเราต้องมาเป็นพิจารณาด้วยติดตามหาความเข้าใจด้วยแต่ฟังเฉยๆแล้วก็แล้วกันไปมันไม่สุดสิ้นใช่ไหมล่ะมันไม่สุดสิ้นแน่นอนดังนั้นทิ้งไว้ตรงข้อนี้ดีกว่าทิ้งไว้ตรงข้อนี้เลยกันนะdengan enam beriman yang kodoknya baiknya dan jahatnya artinya bosan sekian terkera kepada Allah dan tidak ada begitu seperti maksiat hasil dengan sebab Allah Ta'ala atas semua kata banyak yang mesti adalah Allah Subhanahu Wa Ta'ala เป็นหลักการที่สำคัญพื้นฐานซึ่งทั้งหมดมี6ประการที่ถ้าจำได้ผ่านมาถึงข้อที่6ใช่เปล่ากันไม่รู้ข้อที่6นะข้อที่1บุคคลอิมานเนี่ยมันจะโดยปกติเชื่อแล้วก็จำกันแล้วก็ต้องมาเป็นภาษาอาหรับด้วยอามันตุบิลลาฮิวะมัลาอิกะติฮิวะกุตุบิฮิวะรุสุลิฮิวัลยามิลอาคิรวะตับิลไซดิฮิวะชัรริฮิมินัลลอฮิตะอาลาอันนี้ก็ท่องกันมาอย่างดีแล้วนะแต่ว่าไอ้การท่องนั้นเรื่องมีส่วนความเข้าใจนั่นอีกเรื่องนึงต่างหากความจำไอ้นี่ไม่เป็นตัวความจำเกี่ยวกับความเข้าใจไอ้นี่เป็นสิ่งที่เราต้องการในเรื่องนี้ในข้อที่6มีเป็นภาษามลายูก็บอกว่าberiman dengan qadarnyaคือการศรัทธาด้วยลิขิตการศรัทธาต่อลิขิตของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอันนี้จะเป็นหลักการศรัทธาขั้นพื้นฐานอันหนึ่งของเราไอ้ลิขิตนี่ยังไงbaiknyaคือลิขิตที่ดีdan jahatnyaและjahatและไม่ดีเลวอันนี้เราก็ต้องศรัทธาอันนี้เราก็จะดูใครดีว่าชัรริฮีมินัลลอฮิตะอาลาคือลิขิตดีและลิขิตชั่วนั้นจากอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى คือนี่มันเป็นปัญหาเก่าแก่สลับซับซ้อนพอสมควรคุยกันแล้วไม่แน่ไอ้เรื่องที่เราเรียกว่ากอฎอกอดัรคนมุสลิมเราเรียกว่ากอฎอกอดัรใช่ไหมเราเรียกกันอย่างนั้นทีนี้กอฎอคืออะไรกอดัรคืออะไรกอดัรคือหมายถึงว่าการกำหนดของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลากำหนดไปเรื่องอะไรกำหนดในมักลูกของพระองค์ทั้งหลายทั้งปวงโดยวิธีการยกเว้นใดๆที่อัลเลาะห์ได้กำหนดไว้แล้วนั่นคือเรียกว่ากอฎอที่เรียกว่ากอดัรใช่ไหมล่ะกอฎอในคือหมายถึงหมายกำหนดการคือกำหนดของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กำหนดแล้วแก่บรรดามักลูกทั้งหมดโดยมีการยกเว้นใดๆทั้งสิ้นเมื่อว่าจะเล็กน้อยแค่ไหนเพียงไรนี่จะใหญ่โตเหนือลานแค่ไหนเพียงไรคือจะเป็นไปตามกำหนดที่เรากำหนดไว้ทั้งสิ้นเมื่อกำหนดอย่างนั้นก็มีกอฎอกอฎอนี่คือหมายอะไรหมายเขาปฏิบัติให้เป็นไปตามนั้นไปตามที่เรากำหนดไว้คือจะทำให้เป็นไปตามกำหนดนั้นเรียกว่ากอฎอจะทำให้เป็นไปตามที่ได้กำหนดเอาไว้จะทำให้เป็นไปตามที่ได้กำหนดไว้ในทุกสิ่งทุกอย่างที่พระองค์ทรงกำหนดไว้ก็กระทำให้เป็นไปตามนั้นคือตรงนี้เองเรื่องมันเนี่ยทีนี้ไอ้ปัญหาข้องใจอะไรมันเยอะแยะอยู่กับเรื่องนี้ใช่ไหมล่ะคือในความเป็นจริงผมก็อยากจะพยายามย่อให้มันสั้นสักหน่อยคือไม่พยายามที่จะวิเคราะห์วิจัยให้มันยาวจนเกินไปในความเป็นจริงเรื่องนี้เรื่องยาวพอสมควรนั่นแหละก็พยายามร่นสรุปให้มันเข้าใจได้ง่ายดังนั้นหลังจากที่เราเข้าใจแล้วกอฎอกอดัรของอัลเลาะห์กอฎอคืออะไรกอดัรคืออะไรกอดัรคือหมายถึงกำหนดที่อัลเลาะห์กำหนดไว้หรือเขาใช้คำศัพท์ว่าลิขิตคำว่าลิขิตนี่ซึ่งในศาสนาอื่นเขาก็มีเหมือนกันลิขิตแต่ก็ปกครองลิขิตใช่ไหมล่ะทั้งเราที่ไม่ได้พรหมลิขิตไอ้พรหมลิขิตหมายถึงพระพรหมลิขิตไอ้พระพรหมนี่ก็ไม่รู้ว่าอะไร
ดังนั้นพวกเราไม่มีพระพรหมไม่มีพรหมเฉยๆหรือพระพรหมไม่มีว่าอัลลอฮ์ลิขิตแต่นั่นแหละการลิขิตนี่ลิขิตได้ยังไงการลิขิตนี่มันสืบเนื่องมาจากว่าบรรดาสรรพสิ่งต่างๆทั้งหลายทั้งปวงนี้แต่เราจะสร้างขึ้นในขณะที่ยังไม่ได้สร้างขึ้นมาทั้งหมดทุกสิ่งทุกอย่างก่อนที่จะสร้างขึ้นมาเนี่ยเรากำหนดหมดแล้วกำหนดเพื่ออะไรที่จะพระองค์ได้มีความรอบรู้ทุกสิ่งทุกอย่างเมื่อจะเป็นสิ่งนั้นสิ่งนี้อดีตหรือปัจจุบันหรืออนาคตทั้งหมดเนี่ยเอามารอบรู้แล้วเรารอบรู้แล้วว่าไอ้สิ่งต่างๆเหล่านี้มันจะเป็นไปในรูปใดแค่ไหนเพียงไรพระองค์ก็ทรงกำหนดมาตามนั้นทรงกำหนดมาตามความรู้ของพระองค์ตามความใคร่ของพระองค์และตามความรู้ของพระองค์กำหนดมาเรียบร้อยทุกสิ่งทุกอย่างทีนี้เราพูดถึงทุกสิ่งทุกอย่างนี่แหละไอ้ปัญหาที่เรายุ่งกันมากนั่นคือปัญหาที่เกี่ยวกับตัวเราใช่ไหมล่ะปัญหาที่เกี่ยวกับตัวเราที่พระองค์ทรงลิขิตมาเนี่ยมันมักจะขัดกับไอ้ความรู้สึกหรือความเข้าใจของเราอยู่เสมอในเรื่องนี้บางทีเราก็กล่าวโมเมกล่าวหาว่าต้องเนี่ยกำหนดมาให้เราเป็นอย่างนี้แล้วก็มาลงโทษเราไอ้มันเรื่องอย่างนี้มันก็พูดอย่างนี้แต่ก่อนอื่นเราควรที่จะได้มีความสำนึกซะก่อนว่าไอ้กำหนดที่อัลลอฮ์กำหนดมาเนี่ยมันเป็นเอกสิทธิ์ของพระองค์เมื่อกำหนดมาแล้วก็ไม่มีใครสามารถจะรู้ได้เพราะว่าไม่ได้บอกกับใครว่ากำหนดใครหรือกำหนดสิ่งใดหรือใครไว้อย่างไรแค่ไหนเวลานี้ไม่มีใครสามารถรู้ได้เรื่องนี้นอกจากว่าซุบฮานะฮูวะตะอาลาเท่านั้นเองทีนี้เมื่อพระองค์ทรงกำหนดมาแล้วเนี่ยเมื่อถึงวาระของมันว่าไอ้สิ่งนี้กำหนดมาในวันนี้ชั่วโมงนี้นาทีนี้วินาทีนี้จะต้องมีอย่างนี้พวกเราต้องปฏิบัติไปตามนั้นพระองค์ก็บันดาลให้เป็นไปตามที่พระองค์ได้กำหนดมาเข้าใจไหมล่ะทีนี้เราจะมาย่นเรื่องนี้ให้มันแยกเข้ามานั่นคือมาเกี่ยวกับตัวเราเอาละไหมล่ะไอ้ที่ปัญหามันอยู่กับตัวเราเนี่ยแหละอย่างที่นี่ก็บอกว่าberiman dengan qadarnya qadar Allah baiknya baik qadar jahatnya jahat qadar ทั้งหมดเนี่ยถ้าเป็นเกี่ยวกับ perbuatan Allah Taala atau semua perkaraเหนือไปจากเดียวกันคือไอ้การกำหนดของ Allah Subhanahu Wa Taala เนี่ยมันจะต้องปรากฏขึ้นด้วยการกระทำของ Allah Subhanahu Wa Taala ตรงตามความใคร่ของพระองค์และความรู้ของพระองค์เข้าใจไหมล่ะ มันจะเป็นไปอย่างอื่นไม่ได้สมมติตัวนั่นเองอัลลอฮ์กำหนดมาตั้งแต่ยังไม่จุติหรือยังไม่ได้เกิดขึ้นยังไม่ได้เกิดขึ้นกำหนดมาก่อนจะที่จะมีตัวจึงขึ้นมายังไม่มีก่อนที่จะยังไม่มีอะไรทั้งสิ้นกำหนดแล้วว่าจะให้เกิดขึ้นมาเนี่ยแต่ผมรู้ว่าในด้านรูปร่างหน้าตาอย่างที่เห็นเนี่ยรออย่างนี้ถูกสมบัติอายว่าใช่ไหมล่ะแบบอย่างนี้ฐานะการเป็นอยู่รูปร่างผิวพรรณสภาพการเป็นอยู่ในแต่ตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบันและอนาคตต่อไปจนถึงอาคิเราะห์มันจะเป็นยังไงเนี่ยตัวเนี่ยทั้งหมดเรียบร้อยอย่างนี้จะเป็นรูปดีรูปงามรูปชั่วรูปดีรูปงามนี่หมายถึงว่าทุกอิริยาบถเข้าใจไหมล่ะตั้งแต่ไม่มีจะต้องมีขึ้นมาโดยทั้งไม่มีวาระสุดที่ถูกกำหนดไปแล้วซึ่งกำหนดอันนี้อัลลอฮ์เป็นผู้กำหนดมาโดยเฉพาะซึ่งที่ไม่มีใครรู้ไม่มีใครสามารถที่จะไปรู้ได้ว่าอัลลอฮ์กำหนดมันยังไงไอ้นี่เรื่องของอัลลอฮ์เรียกว่าซิรรุมินอัสราริลลาฮิตะอาลาคือเป็นความเร้นลับอันหนึ่งจากบรรดาความเร้นลับต่างๆของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่กำหนดลงไปต่อบรรดามนุษย์ของพระองค์ใช่ไหมล่ะเสร็จหรือยังเนี่ยอัลลอฮ์ซุบฮานะที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลากำหนดอย่างนี้เป็นอันว่าเสร็จแล้วใช่ไหมล่ะทุกสิ่งทุกอย่างเรียบร้อยแล้วจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงตามหมายกำหนดของพระองค์ตั้งแต่เดิมนี่ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงได้ต้องเป็นอย่างนั้นตลอดไปไม่มีสิ่งใดที่จะออกนอกเหนือจากการกำหนดของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เด็ดขาด
และเมื่อกำหนดแล้วจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรทั้งสิ้นไอ้ที่เราพูดถึงว่าหมายกำหนดการอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่เราเรียกกันว่ากะฎอมุบรอมไอ้กะฎอกะฎอเนี่ยเลยถ้าเราจะแบ่งออกได้สองแผนกหนึ่งเขาเรียกว่ากะฎอมุบรอมเขียนยังไงอ่ะมีบารอมีมุบรอมเป็นอัลกะฎอที่เด็ดขาดใช่ไหมล่ะอีกอันหนึ่งเขาเรียกว่ากะฎอมุอัลลักกะฎอมุอัลลักคือเป็นการกะฎอซึ่งมีเงื่อนไขเข้าใจไหมล่ะมีเงื่อนไขไอ้นี่อ่ะแต่ที่เราพิจารณาอย่างนี้ที่เราบอกกะฎอนี่แบ่งเป็นสองเนี่ยมีกะฎอมุบรอมหนึ่งกะฎอมุอัลลักสองยังไงกะฎอมุบรอมสภาพของกะฎอมุบรอมเป็นยังไงคือสิ่งนั้นจะไม่มีเงื่อนไขใดๆยังไงล่ะเช่นสิ่งต่างๆเมื่อกี้จะพูดถึงตัวเราก็เอาแค่ตัวเราก็แล้วกันแต่สิ่งอื่นเช่นเดียวกันซึ่งเรานี่จะต้องเกิดมาในรูปอย่างนี้อย่างตัวท่านเองเกิดมาในรูปร่างอย่างนี้เป็นลูกในกอเป็นหลานในขอใช่ไหมนั่นรูปร่างหน้าตาผิวพรรณเชื้อสายอะไรมันก็ไอ้นี่เป็นเรื่องที่ถูกกำหนดมาโดยไม่มีเงื่อนไขใดๆกำหนดมาเรียบร้อยไปเลยเสร็จเรียบร้อยฐานะการอยู่ต่อไปจะเป็นยังไงไอ้นี่ถูกกำหนดแล้วไอ้นี่เรียกว่ากะฎอมุบรอมอีกกะฎอนี่กะฎอมุอัลลักไอ้กะฎอมุอัลลักมันมีเยอะแยะนั่นคือหมายความว่าในกองคนหนึ่งสมมติอย่างตัวฉันเนี่ยถ้าหากว่าขอพรต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะประสบกับความสำเร็จในกิจการงานสมมติเลยหรือว่าถ้าหากว่าทำความดีต่อบิดามารดาชีวิตนี้จะรุ่งโรจน์อันนี้ก็กะฎอมุอัลลักคือหมายความว่าถ้าหากว่าชีวิตนี้จะประสบกับความเจริญรุ่งเรืองก็หมายความต่อเมื่อว่าเราประกอบการทำความดีสร้างความชื่นอกชื่นใจให้กับพ่อแม่ชีวิตนี้ก็จะรุ่งโรจน์ในจำนองเดียวกันถ้าหากว่าไอ้นี่ไม่สร้างความดีต่อบิดามารดาชีวิตจะอับปางไปที่สุดไอ้นี่เรียกว่ากะฎอมุอัลลักเข้าใจไหมนะกะฎอมุอัลลักหรือว่าคนนี้ช่วยเหลือคนยากจนเห็นใจใช่ไหมล่ะก็จะดีจะมากขึ้นหรือว่าอายุจะยืนขึ้นไอ้เยอะแยะไปจากหะดีษต่างๆหรือถ้าคนนี้ศรัทธาและปฏิบัติความดีจะได้เข้าสวรรค์ใช่ไหมล่ะคนนี้จะประพฤติความชั่วความเลวจะต้องเข้านรกไอ้นี่คือเรื่องกะฎอมุอัลลักอย่างนี้ไอ้นี่คือเป็นสิ่งที่อัลเลาะห์กำหนดมาเป็นอัลเสร็จสับเรียบร้อยทั้งมุอัลลักทั้งมุบรอมเรียบร้อยซึ่งเรื่องนี้เราจะวิพากษ์วิจารณ์นะทำไมตัวฮัมมัดกำหนดอย่างนี้มันน่าจะกำหนดให้มนุษย์ที่เกิดมาแต่มันรวยทั้งหมดให้มันสบายทั้งหมดให้มันเป็นคนดีทั้งหมดให้มันปลอดภัยจากความเจ็บไข้ได้ป่วยทั้งหมดหรือปลอดภัยจากพยันตรายทั้งหมดไม่ได้เลยนั่นไอ้นี่ห้ามเด็ดขาดที่เราจะพูดถึงเข้าใจไหมนั่นไอ้นี่เรียกว่าไปละเมิดไปก้าวไกลนั่นก็ต้องสุบฮานะฮูวะตะอาลาไอ้มนุษย์ที่จะใช้ความรู้สึกอันนี้ไม่ได้เด็ดขาดต่อเราห้ามเด็ดขาดจะไปสารแนเรื่องของว่าอันนี้ไม่ได้เด็ดขาดถ้าจะสารแนเรื่องแค่ตัวเราที่เกี่ยวกับตัวเราสารแนได้จะบอกอัลเลาะห์ทำไมกำหนดมาอย่างนี้เลยทำไมกำหนดมาอย่างนี้เลยทำไมกำหนดอย่างนี้เลยทำไมจึงกำหนดมาให้เราจดอย่างนี้ให้มันรวยคนอื่นก็ไม่ได้ไอ้นี่ห้ามเด็ดขาดที่อัลเลาะห์บอกลายุสอะลุอัมมายะฟะลุวะฮุมยุสอะลูนอัลเลาะห์จะไม่ถูกถามในสิ่งที่พระองค์ได้ทำไปไม่ถูกถามหมายถึงว่าอย่ามาเสือกถามไม่ใช่หน้าที่ใช่ไหมล่ะว่าฮุมยุสอะลูนแต่มนุษย์เหล่านั้นต่างหากมันต่างหากที่มันจะต้องถูกถามระวังให้ดีในสิ่งที่มันทำมาในสิ่งที่อัลเลาะห์ทำมาอย่ามาเสือกถามว่าทำไมกูทำมาทำนี้ทำไมกูทำนี้แต่สิ่งที่มนุษย์น่ะมันทำไปนั่นมันก็ต้องถูกถามทำไมแกจึงไม่ละหมาดทำไมจึงไม่บังคับไปสั่งสอนลูกเมียให้ละหมาดทำไมจึงไม่จำจี้จำใช้ให้กระทำความดีลูกเมีย
ไอ้นี่มันจะต้องถูกถามส่วนจะไปถามอัลลอฮ์ไม่ได้ห้ามถามโดยเด็ดขาดเรียกว่าไปสารแหน่เรื่องของเขาใช่ไหมล่ะไร้มารยาทซึ่งของท่านจะทำยังไงก็ได้แต่นี่มนุษย์เรามันมีความรู้สึกว่าเรามันตัวคนหนึ่งเหมือนกันมีทำไมทำอะไรอย่างนี้นี่คือปัญหามันเนี่ยไอ้นี่เราพูดเกี่ยวกับตัวเราส่วนใหญ่เราก็จะไปอ้างบอกว่าเมื่อโลกสุบฮานะฮูวะตะอาลากำหนดมาให้เราเนี่ยนะในทางที่มันดีไม่งามในทางชั่วในทางเลวแต่แล้วเมื่อเราทำขึ้นไปแล้วนี่มันก็ผิดนะนะจะต้องถูกลงโทษนะเข้านรกนะที่มันยังไงเนี่ยเห็นไหมล่ะอย่างนี้เยอะเป็นคำถามอย่างนี้เยอะป่ะเมื่อกำหนดเรามาให้ชั่วแล้วทำไมจะมาระดมชั่วเพื่ออะไรแบบนี้ก็เป็นการจับมือมัดกันนี่จับมือมัดแล้วโยนน้ำบอกอย่าเปลี่ยนนะมันไม่เกี่ยวที่อย่างนี้ไอ้อย่างนี้ก็มองไปดูตัวโอ้อัลลอฮ์นี่มีความเป็นธรรมแต่นั่นแหละเมื่อเข้าใจอย่างนั้นไอ้นี่เป็นความเข้าใจผิดและมันเป็นการเห็นแก่ตัวที่คิดอย่างนั้นโดยว่ามันเป็นคนหนึ่งเนี่ยถ้าหากว่าเขาจะยึดในกฎของอัลลอฮ์จริงๆหรือยึดในกฎของอัลลอฮ์จริงๆเนี่ยแต่เรื่องอื่นไม่เห็นเขายึดอย่างเขาจะยึดตรงเขาไปทำความชั่วเนี่ยเขาจะอ้างขึ้นมาเมื่อไปทำความชั่วความเลวแล้วอะไรก็แต่เขาบอกว่าทำไมจะไปทำความชั่วแม้ฉันจะทำไงได้เรากำหนดมาอย่างนี้เราก็รับฉันมาอย่างนี้ไปคิดไปพูดถึงเรื่องกระดับตรงนี้เท่านั้นก็น่าจะเลยไปถึงเรื่องอื่นมั่งสิเรื่องไหนเรื่องอื่นเรื่องที่จะประสบผลสำเร็จกับชีวิตทำไมไม่มองกระดับตัวหันมันก็เลยยิ่งมีหัวปักเลยอยากจะรวยไม่ได้ไม่ถึงเนี่ยทำไมเนี่ยอยากจะรวยไหมอยากจะรวยอยากจะเด่นอยากจะดังมากที่สุดดิก็เลยว่าก็แบบนี้มันก็ต้องเป็นมันก็ต้องได้แล้วก็แบบให้รวยมันต้องรวยทำไมไปดิ้นทำไมถ้าหากว่าจะเอาอย่างนั้นนะไอ้ก็ต้องให้เห็นว่าไอ้คนนี้มันหลบไปหาประดับกันเองซึ่งที่มันจะเอามาเป็นสิ่งประกอบในการทำชั่วของมันนั่นเองมันต้องการอยากจะได้ปัญญาสูงอยากจะได้เป็นปัญญาตีปัญญาโทจะเป็นด็อกเตอร์ไม่ใช่ด็อกเตอร์ใช่ไหมต้องการอย่างโอ้โหที่โดนขนขวายมาทุกกลางวันมาทุกกลางคืนเสียเงินเสียทองทำไมที่นอนล่ะจะไม่ตัวเองเชื่อกระดักว่าถ้าอัลลอฮ์กำหนดยังไงมันก็ต้องได้นั่งเฉยๆอยู่ในห้องมันก็ต้องได้ปัญญาถ้ามันไม่นั่งอยู่จะต้องไปดิ้นทำไมแต่แล้วมันก็ดิ้นทุกสิ่งทุกอย่างเรื่องนั้นทำไมไม่กระดักด้วยมันก็ได้เฉพาะโอนเรื่องความชั่วร้ายมันกำหนดมาอย่างนี้ใช่ไหมล่ะไอ้นี่มันโกหกเป็นคนที่พูดแบบนี้มันไม่ใช่จิตใจมันเนี่ยศรัทธาต่อพระดับจริงๆบ้าหรอกเพียงแต่มันหาทางหลบที่จะกระทำความชั่วเพื่อเอาพระดับที่มาอ้างนั่นเองใช่ไหมล่ะเพื่อเอาพระดับที่มาอ้างเฉยๆดังนั้นไม่ถูกต้องที่จะพูดอย่างนั้นพูดก็ไม่ถูกอย่าว่าแต่เข้าใจเลยพูดมันก็ไม่ถูกเลยเข้าใจแล้วก็ยิ่งคิดหนักใหญ่ทีนี้อย่างที่เขาอ้างเมื่อกี้เราจะว่ากันยังไงเราจะชี้แจงเขาอย่างไรเขาบอกว่าในเมื่อว่าอัลลอฮ์ได้กำหนดมาให้เขาชั่วเมื่อเขาชั่วแล้วเขาก็มีความผิดคือเรื่องมันมีอย่างนี้คือไอ้การที่เกิดความชั่วที่เราเนี่ยนะมันจะไม่มีความผิดเสมอไปการที่เกิดความชั่วขึ้นที่ตัวเราสิ่งที่ดีงามที่ตัวเราเนี่ยนะมันไม่ใช่จะเป็นความผิดเสมอไปบางทีมันก็ไม่ผิดใช่ไหมล่ะคือการที่เรามันความชั่วที่เกิดขึ้นในเราเนี่ยเมื่อมันเกิดขึ้นโดยเจตนาไอ้ก็ผิดเจตนาตั้งใจทำความผิดเรามุ่งที่จะทำความผิดไอ้นี่คือความผิดมันเกิดขึ้นจากตรงนี้ใช่ไหมล่ะที่เราเรียกว่าอิสติยาเราจะเอาแล้วในการที่เราทำความชั่วเนี่ยเรามีความตั้งใจทำเมื่อไหร่มีความตั้งใจทำไหนเรื่องความชั่วถ้าเราไม่มีความตั้งใจทำมันด้วยเหตุอะไรจึงไม่มีความตั้งใจทำมันทำบางทางหลับเราหลับแล้วเราก็ด่าโทษใครจะโทษใครใครดังทำบ้านเลยผิดหรือเปล่าผิดไหมมาไปแล้วไปด่าเขาไม่ผิดเพราะอะไรเพราะมันไม่มีความตั้งใจใช่ไหมล่ะไม่มีความตั้งใจในทำนองเดียวกันถ้าว่าเราประกอบกรรมทำความดีเราทำความดีแต่แล้วโดยไม่ได้ตั้งใจมันเผลอลืมไปยังไงก็ไม่รู้
เสร็จแล้วเราไม่ได้ตั้งใจจะละหมาดนี่มันละหมาดได้ไงวะเนี่ยไม่รู้สึกตัวที่ละหมาดไปเนี่ยนะไม่ได้ผลบุญจริงๆไม่มีการตอบแทนเลยเพราะการกระทำอันนี้เราไม่ได้ตั้งใจทำจะยกตัวอย่างให้เห็นง่ายๆกว่านั้นอีกเช่นเราขึ้นต้นไม้ขาขึ้นนี่เราเห็นดูกไม้มะพร้าวหรือมะม่วงอะไรก็แล้วแต่เราขึ้นไปตั้งใจขึ้นหรือเปล่าเนี่ยตั้งใจขึ้นนะตั้งใจขึ้นจะเอาดูกไม้แต่ไอ้ขาลงนี่ไม่ได้ตั้งใจขาลงเราไม่ได้ตั้งใจเพราะมันตกลงมาโค้งลงมาไปหาดูหัวไม่เจอที่ไหนพับอยู่ใต้คอหักตายจะเรียกว่าคนที่ฆ่าตัวตายหรือเปล่าฆ่าตัวตายหรือไม่มีทางไม่ได้ฆ่าตัวตายไม่มีความผิดเลยไม่แต่น้อยดังนั้นในความตั้งใจนี่คือสิ่งที่มันเกี่ยวพันอยู่กับเราเรื่องก็ต้องกระดานขอนว่าไอ้ที่เราไม่ต้องวิพากษ์วิจารณ์กันแต่ไอ้ที่เราจะต้องคุยกันและทำความเข้าใจกันตรงที่ว่าเราทำความดีมีความตั้งใจไหมถ้ามีความตั้งใจได้รับผลตอบแทนที่ดีทำความชั่วมีความตั้งใจหรือเปล่ามีความตั้งใจทำจิตใจยิ้มย่องผ่องใสที่จะทำความชั่วนั่นแหละคือสาเหตุที่มาความผิดของเราไอ้ที่เราเรียกว่าอิสยาติกิจไอ้นี่เป็นอะไรเข้าใจไหมนะดังนั้นสิ่งใดซึ่งเดือดทำไปโดยที่ไม่ได้ตั้งใจหลบเผลอไปโดยลืมไปเพราะไม่เอาความผิดอยู่แล้วใช่ไหมนะในจำนองเดียวเราทำความดีในการเผลอไปลืมไปไอ้นั่นก็ไม่เป็นผลบุญได้อย่างใดดังนั้นมันขึ้นอยู่ความตั้งใจของเราทีนี้เมื่อเรากระโดดกระดับเนี่ยนะไม่ได้มีผลบังคับมาบีบให้เราต้องทำความชั่วมีหรือเปล่าไอ้ที่เรารู้สึกจากตัวเราสิเมื่อกี้นี้พูดไปแล้วบอกว่ากระโดดกระดับสำหรับอัลลอฮ์เนี่ยมันเป็นเรื่องของอัลลอฮ์โดยเฉพาะซึ่งที่เราเกี่ยวข้องไม่ได้แบบนี้เรามาเกี่ยวข้องอยู่กับเราเนี่ยคือตัวเราที่ไปเกี่ยวพันกับไอ้สิ่งนี้เนี่ยเรามีความตั้งใจไหมสมมติเรากำหนดให้เราทำความชั่วกำหนดมาแล้วแต่ไอ้การกำหนดอันนี้ไม่ได้มีผลบังคับให้เราทำความชั่วใช่ไหมล่ะอัลลอฮ์กำหนดไปที่ตามที่พระองค์ได้รู้ว่าเราที่จะเกิดมาแล้วจะมีชีวิตต่อไปมันจะทำความเร็วไอ้นี่พอเรารู้แล้วก็กำหนดไปตามนั้นมีความผิดหรือเมื่อการกำหนดนี้ไม่มีผลบังคับยกตัวอย่างยังไงล่ะที่ไม่มีผลบังคับเนี่ยสมมติว่าเราจะทำความชั่วสักอย่างหนึ่งอะไรก็แล้วแต่ในสิ่งที่เราชอบที่จะทำมันมีอะไรมาบีบบังคับความรู้สึกเราไหมโอ้รู้สึกอึดอัดหายใจไม่ออกทั้งที่เราไม่อยากจะทำความชั่วแต่แล้วมันจะทำให้เราจะต้องหายใจไม่ออกมันบีบให้เราจะต้องทำมีหรือเปล่าหัวใจเราไม่มีไอ้ที่คนอื่นไม่รู้ที่ตัวผมเองมันไม่มีถ้าเราจะทำความชั่วก็ทำไปด้วยใจที่ยิ้มย่องผ่องใสต้องการที่จะทำอย่างนี้ใช่ไหมดังนั้นเราจะไปมูเมียวกระดกกระดักมันไม่ได้สำเร็จหรอกเพราะเรามีความตั้งใจทำใช่ไหมล่ะมันเป็นอย่างนี้ไอ้ที่มันยุ่งกับเราอยู่ไอ้เรื่องที่พระองค์กำหนดเป็นเรื่องหน้าที่ของพระองค์เราไม่สามารถดูได้ทีนี้เราต้องรับผิดชอบในเรื่องอันนี้ก็คือว่าเรามีความสมัครใจด้วยที่ทำให้ความชั่วนี้ใช่หรือเปล่าสมมติเรานั่งคุยกันแล้วเราก็อยากจะวิพากษ์วิจารณ์ถึงใครคนหนึ่งนะนินทาเขาตั้งใจหรือเปล่าเนี่ยตั้งใจไหมตั้งใจพอใจไหมพอใจเอาที่เราปากไปเลยไอ้เรามันผิดอยู่ตรงนี้ไอ้ความผิดเรามันเกิดขึ้นจากตรงนี้ไม่ใช่ไปเกี่ยวกับกระดกกระดับตัวหันไม่ใช่เอากระดกกระดับตัวหันเนี่ยมากำหนดมางี้แล้วทำให้เราเกิดความผิดไม่ใช่เราไม่ใช่วัตถุนี่อัลลอฮ์ให้สติปัญญาให้ความรู้สึกแล้วไม่ได้ให้บ้าไม่ใช่เด็กๆด้วยแล้วก็ไม่บ้าด้วยมีความรู้สึกสมัครใจที่จะทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งเมื่อทำสิ่งที่ต้องห้ามเอาจะรับผิดชอบทำเรื่องนี้เข้าใจไหมล่ะแค่ทำสิ่งที่ดีก็ภูมิใจไปสุขวัตต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กระทำความดีโดยที่เรามีความสมัครใจที่จะทำมันก็แค่นี้เมื่อจะสรุปสั้นๆเรื่องกระดกกระดับทีนี้แต่หากว่าไอ้ความชั่วนี่ถ้าพระองค์ไม่บันดาลให้มันเป็นไปมันจะเกิดขึ้นมาได้ไงใช่เคยความชั่วที่มันเกิดขึ้นเนี่ยสมมติว่าเรามีความสามารถมีพลังในการที่จะไปหยิบขวดมาขวดเหล้ามีพลังตับแก้วดื่มใช่เนี่ยเราเนี่ยเดี๋ยวพลังอันนี้เราไม่มีพลังเป็นการบันดาลจากว่ามันเกิดขึ้นแต่ไอเรามันมีอยู่คือเจตนาของเราเนี่ยมีถ้าเปรียบให้เห็นง่ายๆก็เพียงสมมุติว่าเดี๋ยวนี้เรามีไฟฟ้าใช่ไหมมีไฟฟ้าได้ใช่ไหม
มีไฟฟ้าเราก็ต่อสายลงมาแอบเข้าไปนั่งกับหลังวิศวง่วงบ้างตัวฉันเองไปนั่งวิศวนั่งง่วงเอาไฟแจกจับเข้าไปให้ใช่ไหมล่ะดิ้นแงกเลยวิศวเอาไปช็อตวิศวไอ้นี่ความผิดที่ไหนความผิดที่ไหนถ้าตำรวจจับให้มาจับฉันบอกโรงไฟฟ้ามันเสือกปล่อยไฟมันทำไมโรงไฟฟ้าเสือกปล่อยไฟมันทำไมไปจับโรงไฟฟ้าได้หรือเปล่าอย่างนี้ใช่ไม่ได้ความผิดอยู่ที่ไหนเนี่ยไอ้ไฟมาจากไหนอ่ะฉันไม่เอาสายไฟเปลือยไปจี้อยู่ยีซบตัวนี้ยีซบมันติดอย่างเงี้ยตายนะถ้าตำรวจมาจับตำรวจไปจับโรงไฟฟ้าทำไมเสือกเปิดไฟมันทำไมปิดไฟซะสิเห็นไหมล่ะมันได้ไหมอย่างนั้นมันไม่ได้ดังนั้นไอ้พลังที่เรามีที่เราไปทำความชั่วเนี่ยเราจะไปเอากระดูกหันจะไม่ได้ที่ไหนก็เราไปเจตนาทำไมล่ะใช่ไหมล่ะเราเจตนาจะเอามันก็เป็นไปตามนั้นไอ้ส่วนพลังไอ้ที่มันจะเกิดความชั่วขึ้นมานี่ใช่เราไม่เถียงไม่มีอะไรที่มันจะเคลื่อนไหวไปในรูปแบบใดนอกจากการบันดาลจากเราไม่มีเด็ดขาดดังนั้นไอ้ที่มันไปจี้วิญญาณนี่ก็ต้องมาจับกันใช่ไหมไม่ใช่ไปจับโรงไฟฟ้าในทำนองเดียวกันในสมัยนี้เราไม่ค่อยมีแต่เรือดีมีในท้ายและมีคนใช้เครื่องอินจิเนียร์เดี๋ยวนี้เราเล่นคนเดียวกันไอ้ที่มีในท้ายมีอินจิเนียร์เดี๋ยวคงเคยเห็นยังมีอยู่เรือนี้ใช่ไหมล่ะไอ้ในท้ายก็นั่งจับมาอะไรนี่เครื่องติดนี่แต่งเดินหน้าไปทำไปอะไรกันเราในฐานะในท้ายมันขับไปเครื่องก็หมุนมันเลยเครื่องมันก็วิ่งมันเลยเมื่อเราจะเบาเบาทีเดินเต้งเบาเครื่องไอ้เครื่องมันก็ถอดเกียร์หรือเบาเครื่องไปเต้งหยุดนะอย่ามาเต้งถอยหลังพอหยุดพอได้แก่ความต้องการแล้วเต้งหยุดใช่ไหมเดินหน้าเต้งเลยเรือไปอู้เลยทีนี้ทำนั่งเบอร์ไปโจนกระไดวิญญาณตีกันนั่งเบอร์ไม่ถึงได้ดีเป็นเล่ากระไดวิญญาณพังพอพังจริงๆแล้ววิญญาณจะเอาเรื่องกับใครจะมาเรื่องกับฉันบอกกันโน่นเนี่ยไปเอาอินเดียดูเสียปล่อยเครื่องกันบ้าพอแตกอะไรแบบเรามาดับเครื่องเรือให้โจนได้หรือเปล่าไหวไหมอย่างนี้ไปได้ไหมมันไม่ได้เราต้องรับผิดชอบแต่ถ้าเราเป็นในทางจริงอยู่เราทนไม่ได้ถ้าวันนี้เนื้อมันดับเครื่องมันชนไม่ได้ใช่ไหมล่ะแต่จะไปจับมันไม่ถูกต้องจะไปจับเขามันจับเราที่ไหนเพราะเราในฐานะเป็นในทางนี่แหละเราก็เช่นเดียวกันจะไปเอาการบอสก็ติดพลังตัวหันหรือความชั่วมันเกิดใช่ก็ไม่ได้เถียงเขาไม่ได้เถียงแต่เราไม่ได้บังคับไม่ได้บีบบังคับให้เราทำความชั่วเนื่องจากเรามีความต้องการอย่างที่ว่าเมื่อกี้นี้ใช่ไหมล่ะเรามันจะเอาอย่างนั้นมันก็อย่างนั้นหันหัวเรือเข้าไปตะพานอีสุกมันก็พังตะพานเขาพังเราก็ต้องรับผิดชอบทำไมเลยเสร็จปั่นพวงมาลัยเข้าไปในตะพานก็ทำไมจะไปเอากับเครื่องไม่ได้เครื่องไม่มีความผิดหรืออินจิเนียร์นั้นไม่มีความผิดใดๆทั้งสิ้นได้รับผิดชอบในเรื่องนี้ใช่ไหมล่ะดังนั้นอีกกฎดั้งของAllahนี่ไม่ใช่ว่าเป็นสิ่งที่บีบบังคับเราให้เราทำชั่วหรือบีบบังคับให้เราทำดีไม่ใช่มันแล้วแต่เมื่อเราจะเอาที่ดีมันก็ไปในทางที่ดีใช่ไหมล่ะไอเรือมันวิ่งอยู่เรื่อยเครื่องมันวิ่งเรื่อยใช่ไหมล่ะเมื่อเราจะเอาดีก็จับพวงมาลัยมันไปให้ตรงทางอย่าไปวิ่งเร็วจนเกินไปเดี๋ยวเรือใหญ่คลื่นออกแรงไปทำเรือคนอื่นก็จมเราก็ผิดอีกไงเดี๋ยวไปทำเรืออื่นจมเมื่อไหร่พวกฉันทำจมเมื่อไหร่น้ำไม่จะเดินไปเล่นอย่างนี้อีกลูกคลื่นมันทำแกจมมันจะมาจับฉันเรืออะไรฉันเดินเรือฉันไม่ได้ใช่ไหมล่ะมันเป็นอย่างนั้นนั่นเองเรื่องของมันแต่นั้นเราจะไม่รับผิดชอบไม่ได้เรื่อยๆเราจะต้องเข้าใจบอกว่ากฎดั้งนี่เป็นสิ่งบีบบังคับให้เราทำความดีหรือความชั่วไม่ใช่อย่างนั้นไม่ได้บีบบังคับแต่อย่างใดใช่ไหมล่ะวางมาอย่างนี้ใช่ไหมล่ะกำหนดมาที่พระองค์รู้อย่างนี้ก็กำหนดไปอย่างนี้แต่เมื่อเราทำจริงๆแล้วเราทำด้วยความสมัครใจไอ้นี่เป็นความรู้สึกของเราใช่ไหมล่ะไอ้นี่เราก็พิจารณาดูเรื่องของกฎดั้งอย่างนี้อย่าเป็นโมเมกันเลยมันไม่ได้ถูกต้องหรอกโมเมไม่ได้ทีนี้ถ้า
หากว่าที่จะพูดไปได้ของหลักฐานหลักการโอ้โหเป็นเรื่องยืดยาวอายับเป็นแถวเนี่ยคุณอ่านตั้งอาทิตย์อะไรเยอะแยะใช่ไหมล่ะถ้าหากว่าต้องการจะศึกษากันจริงๆใช้เวลากันหลายชั่วโมงใช้เวลากันหลายชั่วโมงทีนี้ที่พวกเรามาคุยโดยย่อๆวันนี้ก็เพื่อเพียงที่จะให้เข้าใจในประเด็นของกระบอกกระดับที่แท้จริงโดยสรุปว่านั้นก็คิดว่าคงได้ความเข้าใจพอสมควรทีนี้อย่างนี้ดีกว่าในฐานะสรุปแล้วเนี่ยเลยถามว่าใครมีข้อข้องใจที่ปรากฏชัดกรุณาถามให้ตอบเป็นคำถามไม่ดีกว่ามีข้อข้องใจตรงไหนระหว่างกระดอกกระดับกับสภาพของเราที่จะดำเนินไปตามกระดอกกระดับของเราเนี่ยมันมีอะไรขัดข้องไงบ้างมันรู้สึกยังไงที่มันไม่สบายใจระหว่างหรือไม่ทำคิดก่อนอาจจะทำเนี่ยเราค่อยๆคุยกันมันชอบมีอะไรมีแง่ไงต้องสงสัยเรื่องนี้มันโล่งมันเถอะคือสรุปแล้วเรื่องกระดอกกระดับนี่นะเราอย่าไปยุ่งเลยที่ว่าเรากำหนดมาไอ้นี่กำหนดแน่ใครเองที่กำหนดว่าไม่ได้กำหนดสิ่งนี้เป็นเองไอ้นี่พังละสภาพมันหมายความว่าอัศวินต่างๆหรือสภาพการต่างๆของมนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมีผู้อื่นบริหารอยู่ด้วยเนี่ยนี่พังไอ้นั่นเรียกว่าชีวิตนะเพราะในความเป็นจริงมันไม่มีใครเข้ามาบริหารนอกจากอัลลอฮ์องค์เดียวที่จะกำหนดต่างๆและบันดาลให้เป็นไปในรูปแบบต่างๆนี่อัลลอฮ์องค์เดียวเท่านั้นอย่าไปเอาใครเข้ามาเลยเป็นอันขาดเอาเข้ามาไม่ได้ใช่ไหมล่ะทีนี้ถ้าหากว่าไม่มีความเข้าใจเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องของนั่นมันทำให้เป็นดีไอ้ดีมันทำให้เป็นนี้มันควรจะดีมันควรจะงดโอ้ตกลงมันดีแล้วก็ได้ความว่ามันดีแล้วใช่ไหมล่ะมันพังแล้วราชทานเราเสียหายทันทีเลยทีเดียวเพราะมีความเข้าใจที่ไม่ถูกต้องในหลักการอันนี้ดังนั้นไอ้เราเมื่อว่าเรามีอิทธิศาสตร์มีอิทธิญาณเรามีความรู้สึกใช่ไหมล่ะเราก็ตั้งอกตั้งใจทำในทางที่ดีเดินชีวิตของเราในทางที่ดีพยายามประพฤติปฏิบัติในสิ่งที่ถูกที่ศาสนาวางเป็นแนวทางให้เรายึดถือปฏิบัติอะไรที่ห้ามก็ยับยั้งใจเสียใช่ไหมนะยับยั้งใจเสียเราก็จะได้ปรับตัวให้มันดีขึ้นอะไรที่มันไม่ดีที่ยังขาดอยู่ในความรู้สึกของเราเราก็พยายามนำเอามาประพฤติปฏิบัตินำเอามาประดับตัวเราอะไรที่ชั่วที่เลวมันมีที่ตัวเราแล้วเนี่ยเราก็พยายามสลัดมันออกไปเสียเขี่ยมันออกไปเสียเอาดีเข้ามาแทนที่มันจะแทนที่หน้าที่ของเราส่วนที่เราจะไปก้าวไกลในการกำหนดของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นไม่มีสิทธิ์ใดๆทั้งสิ้นเสียหายทั้งสิ้นที่จะไปก้าวไกลบางทีเราจะไปพูดหรือจะไปคิดนะไม่พูดก็คิดในแง่ว่าอัลเลาะห์ไม่ให้ความเป็นธรรมทำไมไม่พอรวยให้เราจนทำไมมาทำเราอย่างนี้มันเรื่องอะไรจะหาว่าอัลเลาะห์ไม่มีความเป็นธรรมหรือไม่ให้ความเป็นธรรมแก่เราที่อยากเข้าใจเป็นอันขาดเพราะโดยหลักการแล้วเนี่ยเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างเป็นของพระองค์ทั้งสิ้นเราและสิ่งอื่นๆทั้งหลายทั้งปวงเป็นของอัลเลาะห์ทั้งนั้นใช่ไหมล่ะเมื่อเขาจะทำยังไงทำในสิ่งที่จะไปเรียกว่ายุติธรรมไม่ได้จะไปเรียกว่าเรียนไม่ได้เด็ดขาดสมมติจะเลี้ยงไก่เวลาหนึ่งกระจายมันมีทั้งไอ้โตมีทั้งไก่ที่เป็นแม่มีทั้งไก่ประเภทไข่มีทั้งไก่ประเภทเนื้อมีทั้งด่างไม่ด่างไก่ก็มีทั้งไก่อูไก่กะเพราไก่แก่หลายอย่างใช่ไหมล่ะฉันจะจับเอาตัวนี้ให้วันที่ส่งไปแกที่สมมุติเราไม่มีไก่ก็ไม่มีให้ก็สมมุติมันมีสมนั้นเอาตัวนี้ให้วันที่ส่งไปแกอีกตัวนึงจะเอามาเชือดเองใช่ไหมล่ะอีกตัวนึงเป็นพึ่งมาว่าเลี้ยงกินไข่อีกตัวเลี้ยงกินเนื้อไอ้ตัวที่ถูกเชือดเนี่ยเขาจะมามองเห็นฉันเชือดไก่ก็บอกไอ้ดีมาเลยความเป็นธรรมแก่ไก่เลยมันถูกหรือเมื่อไก่ของฉันทั้งนั้นน่ะหรือไก่จะมาอ้างว่ามีความเป็นธรรมในความเป็นธรรมแก่มันเลยรู้ละอะไรเราทำในกรรมสิทธิ์ของเราจะไปทารุณใครที่ไหนไปเล่นใครที่ไหนสิทธิของเราเราย่อมทำได้ไอ้ที่มันตู้ที่ของตัวฮันแล้วแต่ตัวฮันจะทำยังไงเข้าใจไหมล่ะแล้วแต่ตัวฮันจะทำยังไงมันสิทธิของผม
อย่างที่เขาทำละหมาดกันดีหรือเปล่าตัวรู้สึกว่าไงดีหรือเปล่าดีแต่แล้วตัวไม่ยอมทำบอกแหมตัวทำยังไม่ไหวใจใช่ไหมล่ะยังไม่ไหวใจตัวทำยังไม่ไหวใจเลยคนอื่นเนี่ยเขายังไงไอเราตัวไม่ไหวใจจะเป็นยังไงคนอื่นที่เขาไหวใจจะเป็นยังไงกันไอ้นี่มันเป็นการอ้างเฉยๆในความเป็นจริงในหัวใจของเขาจริงเขาไม่เอามันเป็นแค่พูดอ้างเฉยๆอย่างที่ว่าเมื่อกี้แหละใช่ไหมล่ะมันอย่างนั้นเองเรื่องของมันอย่างนั้นทำไมไม่ใช่ว่าไม่ไหวจงไม่ไหวใจแล้วพูดอย่างนั้นเองเห็นเราละหมาดกันแค่เหนียมบอกแหมฉันนี่ก็อยากมันก็เป็นละหมาดแต่ตัวเราไม่ไหวใจสักทีว่ามันจบไปงั้นเองใจตัวเองไม่คิดที่จะละหมาดแล้วก็บอกว่าตัวไม่ไหวใจไอ้นี่ไปเยียดความเสียหายตัวต้องทำตัวอะไรไม่ไหวใจไอ้หัวนี่ให้เขาทำดีบ้างทำไมไม่ไว้ใจคนอื่นตัวทำไม่ให้ความเป็นธรรมนี่แล้วเราเองมันไม่มีความรู้สึกอยากจะทำไม่ดีคือไม่มีสมองไม่คิดใช่ไหมล่ะไม่พิจารณาที่จะนำตัวนี้ให้เข้าไปอยู่ในร่องรอยที่ศาสนาสอนดาวแล้วก็บอกกับตัวหันนี่ไม่อยู่ระยะสักทีว่ะไปเอาอย่างนั้นไปว่าอย่างนั้นใช่ไหมล่ะมันไม่ถูกต้องที่จะไปเข้าใจอย่างนั้นมันไม่ถูกต้องเพราะไอ้เรื่องของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามันเป็นงานของอัลลอฮฺบอกว่าอัลลอฮฺทำไมไม่มีระยะสักทีแล้วก็มีระยะแล้วมันเป็นยังไงล่ะไอ้ที่เราวิเคราะห์วิจัยอะไรไม่ได้ที่เราจะวิเคราะห์วิจัยได้คือตัวเรานี่เอาหรือเปล่าในความที่จะทำไหมเมื่อจะทำแล้วมันทำไม่ได้ให้มันรู้ไปทีละจะละหมาดที่จะยืนขึ้นยืนไม่ได้หรือไงหรือคิดจะไม่ยืนมันเป็นปัญหาตรงนี้เลยถ้าเราคิดจะยืนดูที่มันยืนโล่งแผ่ยืนโล่งแผ่ให้มันรู้ยืนโล่งแผ่ก็นั่งละหมาดก็จะละหมาดทุกอย่างมันได้ไหมมันก็ได้มันไม่อยู่ในข่ายที่ว่าใจจะคิดไม่ได้ใจคิดได้จะทำคิดหรือเปล่าว่าจะทำปัญหามันอยู่ตรงนี้แต่มาแล้วแต่จะยังไงก็ตามถ้าหากว่าเราเนี่ยรู้สึกว่าเราเนี่ยเป็นคนซึ่งที่แม่มันไม่คิดไม่อยากที่ทำความดีนั่นแหละใช่ไหมล่ะนั่นแหละแสดงให้เห็นว่าอัลลอฮ์คงจะพอดักมาเนี่ยไอ้นี่จะต้องเข้านรกซะแล้วแหละระวังตัวให้ดีมันเป็นอาลามัตเนี่ยเป็นเครื่องหมายเนี่ยทีนี้ไปอะไรตอนนั้นอัลลอฮ์เราไม่สามารถรู้ได้ใช่ไหมล่ะแต่เครื่องหมายจะปรากฏขึ้นในตัวเราเนี่ยเราทำไมมีจิตเจตนาแต่ว่านี่สิ่งที่ต่างๆนี่มันไม่อยากจะทำเลยเนี่ยก็เลยไม่ทำเพราะไม่อยากจะทำอาลามัตเราเป็นชาวนรกอยู่หวานแบบนี้ควรจะเป็นเรื่องอย่างนั้นเนี่ยใช่ไหมล่ะต้องคิดดูให้ดีถ้าหากว่าคนที่ได้ทำความดีด้วยใจที่สมัครอยากทำก็ควรจะพูดต่อรองออกมาอัลลอฮ์จะได้เพิ่มให้เราขยันขึ้นถ้าได้ทำความดีนิดเดียวก็ยอมเราคนเรากับในกอในขอมันก็เหมือนกับคนเหมือนกันออกมาทางเดียวกันแต่ทำไมเราไม่ยังได้มีโอกาสทำดีบ้างตามที่ควรแต่อีกคนหนึ่งหลายคนทำไมเขาไม่ได้ทำไมเราควรจะนึกอย่างนั้นโอ้เป็นการมีระยะจากว่าเราได้ทำทุกคนต่อรอบที่เราได้ประพฤติปฏิบัติความดีในแค่วันพอทำความดีนี่มันโคตรเลวมันไม่เป็นเรื่องมันเป็นอย่างอ้วนนี่เลยเป็นต่างไปเลยใช่ไหมเนี่ยไอ้ความดีที่ทำก็คงไม่ใช่เป็นความดีที่แท้จริงอะไรมันก็เป็นอย่างนั้นไปดิมีไม่มีอะไรจะที่เนี่ยที่จะถามเกี่ยวกับรอบประดับมีอะไรเอาไปหาเวลามาสักหน่อยที่ตั้งข้อสงสัยดีกว่าไอ้ที่จะพูดทั้งหมดมันยาวแต่พอสรุปให้ได้ความเข้าใจอะไรนี่ครับอาจารย์มีอาจารย์ว่าคือเรื่องที่อัลลอฮ์กำหนดมามันไม่เหมือนกันเลยมันไม่เหมือนกันไอ้ที่เป็นเศรษฐกิจของผมที่กำหนดมาอย่างที่บอกไปแล้วมีการกำหนดนั้นมันมีผลบังคับกำหนดมาตามความรู้ผมไม่ได้บังคับให้เราทำชั่วบอกให้เราทำที่ห้ามให้เราทำชั่วมีหรือเปล่าล่ะก็จะทำไม่ดีที่จะทำไม่ดีใช่ไหมแต่ว่าไอ้ประดับเนี่ยมันไม่ดีมันดีแล้วไม่ดีเนี่ยจะดีก็ได้ประสาทไม่ดีก็ได้ความรู้สึกก็ดีหัวใจดีเส้นเลือดไม่ดีมันดีเป็นทำไม่ได้เป็นหลดมาตามที่ผมรู้อย่างนี้แล้วทุกสิ่งมันก็จะเป็นไปตามนั้นแต่ตามที่ผมรู้มันจะเป็นไปตามนั้นแต่ก็ไม่ได้ดีเราเข้าใจไหมนะ
ไม่ได้มีบังคับให้เราไปทำชั่วไม่ได้มีรู้แล้วไม่ได้มีรู้สึกตัวเองไม่จะไปทำจะว่ายังไงไม่ได้แต่รู้สึกตัวเองผมไม่ได้ก็ใจมันจะเอาแต่ไม่ได้ใจมันจะเอาต่างหากทีนี้ถ้ามันใจเราไม่เอาสมมติเราเรื่องอื่นเราไม่ดีให้เกิดมันจับจับเอาไหวหลังที่เราแซวต่อเข้าไปเราก็กลืนเลยอ่ะกลืนทำไมล่ะว่าไม่เอาเราไม่ได้กลืนมันจะรักเอาไว้จะเอาไปที่ต่างเองก็ไม่ว่าแต่นิดเดียวเลยตายแล้วเราเองเพลงช้างไม่ต้องมีความสุขอะไรไม่เอาเราไม่เอาจริงๆแต่มันก็ไม่มีความดีไอ้นี่คือความสมัครใจเราไม่มีในการทำความชั่วนะดังนั้นมันมีความสมัครใจไอ้นี่คือมันเป็นความที่เกี่ยวพันกับเราขึ้นโดยคุณรอของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราคือจะมีเจตนาไปแล้วไอ้ที่มันพูดไอ้มันพูดเราไม่ว่าให้มันหาความรู้สึกจริงๆของหัวใจมันดีกว่าให้มีความรู้สึกจริงๆไอ้เรื่องที่มันพูดมามันก็แบบมันก็ตั้งใจอยากจะทำความดีแต่มันทำไม่ได้ว่านี่เลยนะพยายามไม่ทำไม่ได้ใจอยากไม่เบาใจมันอยากหรือเปล่าคนที่ใจมันไม่อยากมันบอกว่าใจมันอยากมันวุ่นกับเราเราจะคุยกันได้ไงในความรู้สึกของมันใช่ดิเราจะขอดูอาสันด้วยว่าฉันยังไม่ได้ตั้งใจจะทำเลยหวังให้เราไปขอดูอาหน่อยไอ้นั่นคือความสำเร็จที่จะเกิดขึ้นไม่มีใครได้เป็นแบบนอกจากเราเดียวกันคือถ้าหากว่าอุทธรณ์ที่ยากมีความสำเร็จเราสบายแล้วไม่มีใครจะปักแต่นั้นเราต้องการอยากรวยยิ่งเยอะรวยต้องการจะไม่เจ็บไข้ยิ่งเยอะไม่เจ็บไข้เจ็บไข้แล้วต้องการจะหายนั่นไม่ได้หากว่าอิสลามเป็นอิสลามมีผลสำเร็จหมายว่าไอ้การอิสลามเนี่ยไอ้การเกิดความต้องการและความพยายามถ้ามันเกิดผลสำเร็จได้เราไม่ลำบากนะแต่นั่นแหละไอ้ที่เขาบอกว่าเราที่โดนได้ตายยิ่งเนี่ยดีไหมครับยิ่งมันหนูติดจับเนี่ยจับมันโค้งมาในเมืองไทยเท่าไหร่เราดิ้นโค้งทำยิ่งเงินหนักไปแต่นั่นแหละไอ้ที่เขาบอกว่าที่จะมีผลแต่ที่จะมีผลก็ลงเมื่อที่เสียมันแล้วต้องได้ผลอย่างนี้ใช่ไหมล่ะไอ้เรื่องว่ามันไม่มีผลหรอกไม่มีผลที่มันจะเกิดขึ้นมาเนี่ยนะจากที่จะเนี่ยถ้าอัลลอฮฺจะให้ก็ได้ถ้าอัลลอฮฺจะให้ก็ได้เข้าใจไหมล่ะมันทำอะไรโอ้ที่ที่จะมีผลสำเร็จก็จับตายแบบนี้มันไม่มีใครลำบากไม่มีในอัลลอฮฺไม่มีส่วนอะไรที่จะแต่อย่างนี้ที่อยากที่เดียวนี่ที่เขาไม่มีนะอยู่ที่อินเดียเลยอยู่ที่อินเดียนะผมเลยที่เขาไม่มีที่ไทยเลยเราอยู่ที่นี่จะไปถึงโลกเนี่ยอินเดียแบบเพื่อนไปได้ไหมไอ้นั่นที่จะเจตนาไอ้นั่นที่เจตนาที่จะเกิดตัวหากว่าอินเดียไม่ยอมฟังเรายิ่งไปตีให้เราจะดึงแต่ขณะนี้ไปหนักกระดับเพื่อนเลยเปิดไหมแต่ไอ้เรื่องนี้ไม่ยากไอ้เรื่องที่เสียที่จะมีผลสำเร็จหรือไม่เนี่ยอันนี้ไม่ยากจากสภาพความเป็นจริงที่เราเห็นเราพยายามที่รวมนี้กับภัยพิบัติต่างๆการเกิดไข้เดือดป่วยการขาดทุนในการค้าการผิดหวังต่างๆเราที่โดนแต่มันก็ไม่พ้นบางครั้งมันมีพ้นอยู่ไหมขึ้นไปขึ้นมาโตจนได้พยายามมาก็เอาไอ้สิ่งที่เราปรารถนานี่มันไม่ได้สิ่งตรงข้ามกันนี้แต่ว่า
ไอ้ที่แสดงเห็นว่าอิสลามไม่มีผลแต่ก็ทำไปตามกฎธรรมดาที่กฎหมายอัลลอฮ์บอกว่าถ้ามึงอยากจะได้ก็พยายามแม้ข้าจะให้แต่จะให้ไม่ให้ใครบังคับที่มันมันแล้วแต่ความได้พระองค์ถ้าพระองค์จะให้พระองค์ก็ให้กันแล้วมันยิ่งเยอะนะยิ่งเยอะมันตายเร็วนะเอายิ่งตายเร็วจริงๆมันทำยิ่งก็มันชั่วหน่อยแต่เรายังรู้ติดตามประพฤติแล้วก็คอยรอใครมาช่วยใช่ไหมเอาไปยิ่งนั่งหมดตายเลยแพ้ไปเลยคือตายไม่ได้ตายนะที่มันไม่แต่ที่มันจะเป็นอย่างนี้นะไม่ใช่ยิ่งหลวมแต่บางครั้งจริงๆมันยิ่งหลวมไม่ได้ถึงแม้ที่มันขึ้นอยู่กับพระเมตตาของเราที่ตาตัวตาลายที่เป็นประธานนั้นมันจะเป็นความสำเร็จขึ้นมาแต่จะมันยิ่งจิตมันร้องดูดูเป็นกระจอกเป็นมดเป็นอะไรไม่ใช่มันคนที่นึกแล้วว่าก็ให้ผลสำเร็จอัลฮัมดุลิลลาห์ทุกคนทุกคนเมื่อมันได้ประสบผลสำเร็จก็จะเอาไปทำจะไปโดนคุณโพคุณไปจะไปโดนเป็นเงินด่าลูกเลยมันไม่ถูกเรื่องแสดงอย่างเราเนี่ยเราพยายามแล้วที่ควรเหมาะสมแล้วกับสภาพการพยายามของเราเนี่ยมันควรจะได้แต่มันก็ไม่ได้ก็ไปเอาไปทำจะไปวางไว้ในไทยแต่นั่นก็มีทางเดียวแต่สบับที่ว่าเนี่ยเป็นที่บับมีความสำคัญหนาจะเป็นพ้นเป็นเมื่อไหร่สบับเป็นพ้นเป็นเมื่อไหร่ใครเนี่ยมีความสุขสบายสมหวังทุกอย่างนั่นเลยเป็นสบับอะไรแบบนั้นนี่ที่สบับจะใช้เราเมื่อมันผิดหวังขึ้นมานั่นเลยเป็นสบับตัวอินทรีย์อันต่อดีอินทรีย์อันต่อดีนะอันโลภโดยสัตว์ก็ไม่รู้ตรงนี้ไม่ใช่สบับเมื่อมันผิดหวังของคนเนี่ยอัลลอฮ์กำหนดอะไรอย่างนี้มันก็ต้องเจออย่างนี้แล้วก็มีความหวังต่อไปในความทุกข์หรือภัยที่ต่างๆมันเกิดขึ้นมันไม่ใช่เป็นประจำที่เราเสมอไปมันหมุนอยู่แต่มันเกิดขึ้นได้มันก็ต้องหายไปแล้วอัลลอฮ์ก็จะหายไปเหมือนกับคนเดินทางไกลจะไปหาทางที่ยากที่เหมือนหนทางที่อยู่โบราณกุหลาบหอมกระโหลกมันเป็นไปไม่ได้เดินไปมันเคยสูงก็แบบกระจายกันหน่อยที่กระจายไปพอขึ้นสูงแล้วเดี๋ยวมันก็ลงต่ำมันก็เห็นทั่วนี่ขึ้นลงมันก็นอกก็หายเป็นระหว่างนั้นไปเนี่ยแต่ตอนรับขึ้นก็ต้องกระแบงมันหน่อยกระจายหน่อยที่แต่ไม่ได้มันก็ยังไงล่ะชีวิตนี้มันจะเป็นยังไงชีวิตนี้ไม่ใช่ชีวิตในสวรรค์ชีวิตในสวรรค์มีความหวังอัลลอฮ์ให้โอกาสเราได้เข้าไปอยู่ที่นั่นแล้วเราจะไม่ประสบความผิดหวังที่มาตัดไปที่เอาดิมีในสวรรค์นั้นทุกสิ่งที่เราต้องการอะไรต้องการมีทุกอย่างแต่คำว่าผิดหวังผิดประตูกันเราอยู่ในโลกวิญญาณนี่คือแบบนี้สมหวังบ้างผิดหวังบ้างก็แล้วแต่ที่พระองค์จะทรงประทานที่พระองค์จะทรงเมตตาพระองค์จะทรงกรุณาแก่เราประสบอุปสรรคแล้วไม่ใช่อุปสรรคหมดไปจะประสบความสมหวังบ้างมันก็อยู่อย่างนั้นแต่เราก็ไม่หมดหวังจากความเมตตาประณีตเราไม่ใช่ว่าผิดหวังแล้วไอ้การผูกคอตายเป็นปัญหาที่ลงทุนที่สำหรับเราไม่ควรผูกคอตายเหรออยู่อย่างนั้นหรือเอาไว้ผูกคอตายหายใจต้องขาดจะเป็นกินแล้วหายใจไม่ออกจะไปบอกใครอ่ะนี่อะไรชีวิตนี้มันก็ต้องมีอุปสรรคแต่ชีวิตที่มันมีอุปสรรคไม่ใช่ชีวิตวิญญาณไม่ใช่ชีวิตวิญญาณอุปสรรคที่มันต่อแต่นั่นแหละมันเป็นอย่างนั้นเพราะไอ้เรามันไม่ต้องการอุปสรรคที่ความเราต้องการหรือสิ่งอย่างนี้เราไม่ต้องการเราหนีเพื่อแต่ในเรื่องความรักความมันก็ต้องเจอกันจนได้ทำยังไงได้แต่มันไม่ต้องขออย่างเดียวทำไม่ได้เราขอแต่เราทำอย่าประสบกับภัยพิบัติต่างๆหรือความผิดหวังทั้งปวงเนี่ยขอให้เราประสบเลยแต่ถ้าต้องไปขอถ้ามันต้องประสบก็เอาเราก็สู้เอาลดเอามันก็แค่นั้นทั้งสิ้นไอ้มันสำหรับเราเป็นดาวมีความรู้มันก็แค่นั้นอย่างอื่นมันไม่ได้ก็จะยืนยันที่ว่าไม่พอใจจะเอาอย่างไรจะเอาอย่างไรจะเอายังไงจะทำเอาดิใช่ไหมล่ะมันไม่ได้สรุปแล้วเราต้องมีความสมบูรณ์เราเป็นดาวความเป็นภาพที่เราสร้างกันขึ้นมาแม้แต่พระองค์ที่จะทำอะไรไปเราดีทุกอย่างไม่ว่าในรูปของสมหวังหรือผิดหวังเราก็ต้องมีตัวเราต้องสร้างตัวตาดาที่จริงมันต้องมีความสมบูรณ์อย่างนี้ถ้ามันมีความมีตาเกิดขึ้นมามันจะแล้วเป็นเราสมบูรณ์เราที่มันอะไรที่เป็นของเราใครเราไปเกิดมาเป็นคนมันบุญหนักหนาแล้วใครเกิดมาเป็นควายมาตัวอื่นก็โดนหั่นคอ
เห็นไหมเนี่ยยังมีโอกาสจะเข้าสวรรค์ด้วยถ้าเราทำความดีเกิดเป็นคนควายไม่ได้เข้าสวรรค์หรอกทำไมมันเข้าแล้วคือพระองค์ให้ควายมันเกิดขึ้นมาให้เรามันเกิดขึ้นมาเนี่ยมันจะตามเป็นสิ่งที่เราก็ให้เกิดขึ้นมาแต่ให้เราเป็นมนุษย์เกิดขึ้นมานี่นั้นต้องให้เรายอมรับศรัทธาในศาสนานี้ด้วยเราไปดิ้นรนมาจากไหนการเกิดเราดิ้นรนมาหรือเปล่าแต่เรายังไม่เกิดเราอยากจะเกิดขึ้นมาได้ไงเราไม่ได้อยากจะเกิดขึ้นมาด้วยความเมตตาบารมีว่าให้เราเกิดขึ้นมาเป็นมีโอกาสเป็นคนด้วยไม่ใช่เป็นสัตว์เดรัจฉานเนี่ยมีน้ำต้องให้เรายอมรับถือศาสนานี้พระองค์ชี้ไว้ว่าศาสนานี้ก็เป็นศาสนานี้แล้วเราจะเอาอย่างไรจะเอาอย่างไรไม่พอใจในตัวหันไม่เอาตัวหันไม่เอาตัวหันหมดเรื่องนะถ้าไม่พอใจแต่ไม่ได้มันเป็นไปไม่ได้เราจะไปทำสิ่งออกมาให้เราสิ่งแม้จะพูดเรื่องนี้เป็นสิ่งเมื่อตอนหน้าน้ำปี85เมื่อตอนหน้าน้ำปี85มันมีเข้ามาเล่าให้ฟังเนี่ยจะจบไปตัวเองคือเข้ามาเล่าให้ฟังว่าไอ้คนที่เกี่ยวหญ้าเนี่ยที่เกี่ยวหญ้าควายเนี่ยมีขั้นในการที่นั่นเลยมันคนก็แง่เนี่ยไอ้การที่จะหาหญ้าควายเนี่ยหญ้าที่เกี่ยวมันเกี่ยวไม่ได้ครับมันก็หาหญ้าที่ลอยมาเนี่ยหญ้าที่ลอยมาเป็นเกาะเป็นอะไรนี่ก็ไปเกี่ยวไอ้คนก็เข้าไปเกี่ยวเนี่ยเข้าไปเกี่ยวหญ้าพอไปถึงกอหญ้าก็เจอลูกเสือตัวถูกเสือโตไปแล้วตัวใหญ่ๆเนี่ยมันก็เลยไปเจอลูกเสือมันเอาแทงมาไปกอหญ้าไม่รู้มาจากไหนก็ไม่รู้ไม่รู้เยอะก็ต่อคนขึ้นตังนี่เลยมันเจอมันเอามาแทงมันเอาขึ้นมันพับโอ้โหขึ้นไปเลยเหมือนนั้นเราประจำคนจำกันได้มาไปเปลี่ยนประธานกสนั้นจับขึ้นมาเรื่อยๆมันจะได้เกิดยากมันจะท้ายเลยมันจะท้ายคอลมมันแรงเนี่ยท้ายไม่ไหวท้ายคอไม่คอด้วยวางแล้วเกี่ยวยากเอาใจเรือแล้วคือใจเรือเนี่ยกระดูกเรือนี่คือหัวเรือตักเนี่ยผลก็พอเรือเนี่ยมันยืนตั้งตามองคนท้ายเรือนะมองทำตาถึงทำที่มันจะไอ้คนที่มันรู้ถึงมันยังไงเป็นวันเนี่ยเมื่อกี้มันจะตายอยู่แล้วเราช่วยมันขึ้นมามันนั่งหัวเรือเราสบายไปแห้มันไม่ทำท่าเป็นเรื่องเราแต่นั้นมึงไม่รู้เลยพอตัดเพลงมันให้เดินน้ำมันตายไปที่ไหนไม่มันเป็นอย่างนั้นไอ้เนี่ยเราอยากเป็นอย่างนั้นอย่าไปเป็นอย่างนั้นแต่ไม่ได้เป็นอย่างนั้นไม่ได้ต้องจับคุณเท่าไหร่แล้วโดนฟ้าโดนเดือดแล้วเกิดเป็นคนเรื่องนี้มาด้วยยอมจะตายเรื่องแต่ไม่จะตายเรื่องจะเอายังไงจะได้เอาไม่ได้จะเอาอย่างไรมีใครรอคนเลือกเองได้ทำเองได้แล้วก็ต้องมานั่งผิดหวังอยู่ไม่มีใครแต่คนเลือกได้แล้วทำได้โอ้โหเป็นเด็กหมดทุกอย่างไม่ว่าอะไรรู้สึกมันไม่มีขั้นเลยเลือกจะสั้นอะไรที่มันใหญ่ๆอะไรมันต้องการในความรู้สึกเลยกันดิกูได้อะไรอยู่ก็ตัดอย่างนี้ใช่ไหมล่ะดังนั้นจะได้โดยเฉพาะที่พระองค์ประทานให้นะที่พระองค์ประทานให้ประตูที่ทางได้เพื่อคือความสำคัญอยู่ที่นั่นอย่าไปมองเลยว่าแหมทำไมอย่างนี้เนาะทำไมอย่างนี้มันเนี่ยจำลำบากแต่ยังจะได้รู้กันไม่ได้อันแต่ยังมันจะยิ่งเยอะเพิ่มมากขึ้นนะเอาละว่าเรื่องนี้อีกอย่างนึงที่ยกตัวอย่างว่าอัลลอฮ์เนี่ยมันจะทำทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นเป็นสิ่งของพระองค์ที่ทำยังไงก็ได้ถ้าเราจะเปรียบเทียบทุกอย่างเพื่อความเข้าใจไม่ใช่แล้วก็ที่พระองค์มีม้าที่ต้นมือของเราจะได้ถูกมันแต่ไม่เนี่ยมันเป็นไม้สักที่เราเนี่ยมันไม่เป็นต้นแน่นอนเราเลือกออกจากกันแล้วเลือกออกจากกันแล้วเนี่ยมันจะเป็นชิ้นส่วนต่างๆทั้งบ้านเราที่จะทำใช่ไหมใช่ไหมเนี่ยเมื่อพามาแล้วตัดจะออกมาแล้วเป็นไม้หน้าเล็กหน้าใหญ่อาจจะเป็นเสาเป็นรอดเป็นอัศรีเป็นปีกไม้เป็นอะไรใช่ไหมล่ะไอ้เสาอาจจะเป็นเสาเล็กเสาใหญ่ไอ้เสาตัวที่ไม่เป็นหัวแม่ก็ต้องตัดทำเสาช่วงไอ้ไม้ปีกจะมาทำเสาช่วงใช่ไหมไอ้ไม้ต้นงามๆหน่อยยืดตัดออกมาแล้วเนี่ยนะก็ไปทำเสาบ้านเสาห้อง
ฝาดานที่มันไม่มีรอยเป็นไม่มีรูมีอะไรก็ไปทำฝาห้องนอนมาครับเนี่ยไอ้นี่เราไม่ทำมันทำนะเพื่อทำนี่คือที่เราทำนี่ของเราอ่ะคือเป็นขั้นเป็นอะไรของเราอ่ะขั้นเป็นเรื่องมันต้องเป็นสายชมมันเป็นสายชมมันอะไรกันนี่ก็มันหมดอะไรคุณทำอยู่มันแล้วจะพิจารณาหรือพิจารณาแต่ไม่ออกไอ้จะไปเอาไอ้ไม้ลุกไปทำฝาห้องไม่ได้น้องเอาไม้ยิงมาทำฝาช่วงฝานี่ทำไมล่ะไอ้นี่มันอยู่ในการวิเคราะห์ของเรานะจะทำให้เขาเป็นอะไรนี่เรื่องเขาไอ้คนที่เจอเนี่ยตัวดำเนี่ยสังเกตสีใสอีกคนนึงเหมือนสมบัติเนี่ยเป็นแต่เนี่ยมันไม่เด็ดได้อย่ามานั่งพิจารณาแล้วทำไปทำมันเป็นเหมือนสังเกตสีใสนี่อะไรอ๋ออย่าไปพูดถึงเรื่องเขาจะทำให้เขาแต่เป็นจะทำเองจริงแต่ตัวเองเนี่ยเราก็ทำเองทำได้แต่นั่นแหละชีวิตการอยู่ให้มีความสุขนั้นก็ทำเอาที่จะทำได้ได้หรือเปล่ามันก็ไม่ได้ดังนั้นเราทุกคนแต่ที่วัดไม่สบายตอนนี้เราจะเป็นบ่าวต้องดีมาได้สิ่งที่เราพอใจภูมิใจหรือสิ่งที่เราปรารถนาเราได้ก็ทำทุกอย่างทุกคนตอนนั้นถ้าหากมันเจอสิ่งที่ตรงกันข้ามเราโกรธจนไว้ขอรอมันพ้นไอ้ความดิ้นรนต่างๆมันดูหัวใจที่บริสุทธิ์ต่อมันก็แล้วแต่ปฏิบัตินะอะไรที่เราใช้เราก็พยายามบังคับใจให้ปฏิบัติอะไรที่พระองค์ข้ามเด็ดหนาวางมาว่าเราก็พยายามยับยั้งนะพยายามยับยั้งค่อยๆพยายามยับยั้งไปไม่ใช่เอาอารมณ์มาเป็นผู้นำมาเป็นที่แต่งเลิกกันนั่นไม่ต้องไปจำเนียนเลยแต่ในทางรอดก็เป็นอย่างนั้นเลยไอ้นี่คือเราพูดในแง่ที่ว่าเราที่สำคัญแต่ว่าเฉพาะตัวเราก็คืออย่างนี้นะอย่าไปเผยอย่าไปดิ้นอย่าไปข้าวไก่ไปประมาณว่าเราคือประหารมาแล้วนี่นั่นแหละเนี่ยเดี๋ยวจะเรื่องมันมีการป้องกันนี่มันสบายดีนี่สบายดีด้วยความเป็นจริงเราจะหาว่าเราพูดถึงเรื่องหลักฐานต่างๆจากอย่างตัวอ่านจากที่สุดมันไม่ถูกน้อยเรื่องเดียวจะวิเคราะห์ให้เข้าใจเรื่องประดับนี่นะเยอะแยะศาสตร์ก็พยายามรวบรวมมาให้เราอ่านให้อย่างจริงจังมันกันยืดยาวจนควรนำมาย้ำมาย้ำมาย้ำกันหลายย้ำแต่ละมาเยอะอันนี้ก็มีเลยแต่นั่นแหละผมจะพยายามอะไรนั้นมันกล่าวกันจนไม่เวลาทุกคนแล้วแต่อย่างมีความไปความมาจับต้นบทปลายไปถึงมันก็วุ่นกันเนี่ยคือมันจะเรียนเนื้อหาสาระต่างๆก็ได้อย่างนี้แต่ที่จะคงจะให้ความเข้าใจบ้างอย่างน้อย20-30%แต่มันไม่พอจะเข้าใจแค่นั้นเข้าใจแค่20-30%ก่อนต้องเข้าใจให้มากกว่านี้แล้วนั่นแหละต้องเข้าใจให้มากกว่านี้แต่เข้าใจไปแต่ทั้งยังไม่เข้าใจคือจะขอให้ตั้งใจที่จะศึกษาเรื่องนี้ติดตามกันอีกฟังกันอีกพิจารณากันอีกวิเคราะห์อีกข้อสงสัยขึ้นมาอย่างนี้มันยังไงจะเอามาคุยอย่างนั้นดีกว่าอะไรนะเอางั้นก็ดีสุดมาdengan kodaknya baiknya dan jahatnya maka artinya kita tiba kedua kodaknya baiknya dan jahatnya kalau artinya bahwa soleh yang berdarah dan ini nahทั้งหมดสิ่งต่างๆประการสิ่งต่างๆทั้งหมดนี้มันมีโลกเรื่องอะไรขึ้นเพราะอะไรนักลูกทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยไม่มีโลกเรื่องอะไรขึ้นทั้งหมดทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยก็มาได้แล้วไม่ว่าไอ้สิ่งต่างๆนั้นมันจะเป็นสิ่งที่ดีงามอะไรเป็นสิ่งที่ดีงามจะปฏิบัติจุดการประพฤติปฏิบัติดีปฏิบัติการประทับอยู่ต่อAllah Subhanahu Wa TaalaประพฤติปฏิบัติตามบัญชาจากAllahให้เราให้เจอสิ่งที่ดีงามอาจจะเป็นดีหรือสิ่งที่ไม่ดีงามสิ่งที่เลวนะอะไรล่ะจะปฏิบัติเนี่ยขึ้นจากประโยชน์ต่อAllah Subhanahu Wa Taalaทั้งหมดเนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่ดีหรือสิ่งที่ไม่ดีที่มันเกิดขึ้นนะถ้าเป็นเรื่องของบัตรราคามันเกิดขึ้นได้โดยการกระทำของAllah Subhanahu Wa Taalaนะatas muwafaqah Allah งานเป็นเดียวกันเนาะมันคล้องจองกับความใคร่ของพระองค์และความรู้ของพระองค์มันเป็นไปตามความรู้ความใคร่พระองค์ได้ปฏิบัติได้บันดาลไปตามความรู้และความใคร่ของพระองค์แล้วนั่นคือกันเนาะนะนะจะดอกระดับมาที่อย่างนั้น
ามความเข้าและความรู้ของพระองค์ตั้งแต่ตั้งเดินอย่างเดียวกันนอนไม่มีจุดเริ่มเพราะนั้นอัลลอฮ์กำหนดมาตั้งแต่อาจารย์ยุคตั้งแต่ตั้งเดินจะไม่มีจุดเริ่มนะทุกสิ่งทุกอย่างเรายกตัวอย่างหนึ่งที่เดี๋ยวนี้มหาวิทยาลัยจะตั้งจะก่ออาคารใหญ่ๆสมมติธนาคารกรุงเทพมันใหญ่หน่อยนะเนี่ยนะถ้าก่อนที่จะสร้างขึ้นมาเนี่ยคือมันต้องมีแกนก่อนนะอันนี้ผู้ที่ทำเปรียบเทียบมีแกนเลยต้องมีธนาคารแล้วมันยึดถือแกนไปก่อนเขาเรียกอะไรสถาปนิกเนี่ยไอ้คนเขียนแกนเนี่ยมันมีสถาปนิกเนี่ยมันใครเป็นแม่ใครตัดใครเป็นเป็นอะไรไอ้พวกสร้างไม่ใช่ไอ้พวกสร้างดูได้ไอ้สร้างก่อสร้างอะไรนะยังมีสถาปัตย์เอาละแต่มันก็ต้องมีประตูเรื่อยๆคือจะต้องมีคนตั้งแกนขึ้นมาก่อนคือตั้งแกนที่จุดเดียวที่เขียนแล้วมันมีตัวทางหนึ่งนั่นแหละแต่ไม่ได้ตัวแกนที่มันติดกับเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะเขาก็ไปให้ช่างผู้สร้างก็จะดำเนินการสร้างตามแผนผู้สร้างมันอยู่ได้หรือเปล่าไอ้ว่ากันแบบไอ้โกงที่แบบคนกินเด็กกินชาไม่เกินอยู่อย่างนั้นเลยนะคือในสถาบันก็ออกอย่างนี้แบบของเขาเนี่ยไอ้การสร้างเรื่องสร้างประดับนะรากฐานกระดาษนี้กระดาษนี้ข้างบนกระดาษกระดาษนี้กระดาษนี้ไม่สร้างประดับนะไอ้เหมือนความดันกันไอ้แต่ละความร้อนเนี่ยมันก็เหมือน